เคยเจ็บใจกับราคาน้ำมันที่มันขึ้นเอาแล้วอยากจะบ่นเป็นภาษาอังกฤษให้มันได้อารมณ์แบบเจ้าของภาษาเป๊ะๆไหมครับวันนี้แหละเราจะมาดูกันว่าจะบ่นเรื่องราคาน้ำมันยังไงให้ดูโปรสุดๆไปเลยคือคำถามมันอยู่ตรงนี้ครับเราจะถ่ายทอดความรู้สึกเจ็บปวดจากราคาน้ำมันที่พุ่งไม่หยุดเนี่ยให้ออกมาเป็นประโยคภาษาอังกฤษที่ฟังดูเป็นธรรมชาติที่สุดได้ยังไงกันนะมาหาคำตอบกันครับโอเคลองนึกภาพตามกันนะเราเพิ่งจะเติมน้ำมันเต็มถังไปเมื่อวานนี้เองแล้ววันนี้บังเอิญขับรถผ่านปั๊มเดิมปรากฏว่าเฮ้ยราคาขึ้นอีกแล้วความรู้สึกจี๊ดๆในใจแบบนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันเอาละครับเข้าสู่พาร์ทแรกกันเลยกับสถานการณ์ที่มันน่าเจ็บใจแบบนี้ซึ่ง Grammar นี่แหละครับจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มาช่วยเราถ่ายทอดความรู้สึกเสียดายกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วถ้าเราอยากจะเล่าเรื่องที่มี2เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตทั้งคู่เลยเนี่ยเราจะเล่ายังไงดีล่ะและนี่ก็คือพระเอกของงานนี้เลยครับ tense ที่จะช่วยให้เราเหมือนกับได้ย้อนเวลาไปเล่าเรื่องราวต่างๆได้นั่นก็คือ past perfect tense นั่นเองหลักการของ past perfect นี่ง่ายมากๆเลยครับคือเราจะใช้มันเพื่อแสดงให้เห็นว่ามีเหตุการณ์หนึ่งในอดีตนะมันเกิดขึ้นก่อนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดในอดีตเหมือนกันลองดูไทม์ไลน์นี้สิครับจะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยเหตุการณ์ที่เกิดก่อนก็คือการเติมน้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่2คือเพิ่งมารู้ทีหลังว่าราคาขึ้นทีนี้สำหรับเหตุการณ์แรกสุดที่เกิดก่อนเลยเนี่ยเราจะใช้โครงสร้าง had บวกด้วยกริยาช่องที่3ครับโอเคได้เวลามาลองสร้างประโยคกันแล้วเราจะค่อยๆอัปเกรดประโยคแบบเบสิกให้กลายมาเป็นประโยคที่ฟังแล้วต้องร้องว้าวไปทีละสเต็ปกันเลยสเต็ปแรกนะครับเรามาเริ่มจากประโยคง่ายๆที่ถูกแกรมมาเป๊ะๆกันก่อนเลย I had paid a lot for petrol ก็แปลตรงตัวว่าฉันจ่ายค่าน้ำมันไปเยอะมากซึ่งถามว่าถูกไหมถูกครับแต่มันยังฟังดูธรรมดาไปหน่อยงั้นเรามาทำให้ประโยคนี้มันฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นอีกสักหน่อยดีกว่าสเต็ปที่2เลยเราจะมาอัปเกรดคำศัพท์กันด้วยเคล็ดลับเด็ดๆนั่นก็คือการใช้สำนวนหรือ idiom ครับแทนที่จะพูดแค่ว่า paid a lot ที่แปลว่าจ่ายเยอะเราเปลี่ยนไปใช้คำว่า spent an absolute fortune โอ้โหซึ่งมันให้ความรู้สึกว่าจ่ายไปเยอะแบบมหาศาลอารมณ์มาเต็มกว่ากันเยอะเลยแล้วเราก็มาถึงสเต็ปที่3ครับคือการเพิ่มบริบทเข้าไปเพื่อให้เรื่องราวมันสมบูรณ์ขึ้นเราจะเชื่อมประโยคที่เราเพิ่งอัปเกรดไปตะกี้นี้เข้ากับเหตุการณ์ที่2ก็คือตอนที่เพิ่งมารู้ตัวว่าราคามันขึ้นนั่นแหละครับและนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ครับI had spent an absolute fortune filling up the tank before I realized the petrol prices had shot up again this month แปลแบบได้ฟีลก็คือโอ้โหเพิ่งหมดเงินไปมหาศาลกับการเติมน้ำมันก่อนที่จะมารู้ตัวอีกทีว่าราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นอีกแล้วเดือนนี้เป็นไงครับฟังดูโปรขึ้นมาเยอะเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเสริมให้นิดนึงนะครับในประโยคเมื่อกี้เราใช้คำว่า petrol ซึ่งเป็นสไตล์อังกฤษแบบ British แต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกันเนี่ยเขาจะนิยมใช้คำว่า gas หรือ gasoline มากกว่ารู้เอาไว้ใช้ถูกก็จะยิ่งทำให้เราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นไปอีกครับมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับที่เราจะมาถอดรหัสสูตรลับการเล่าเรื่องขั้นเทพแบบเจ้าของภาษากันบอกเลยว่าดูจบแล้วเอาไปใช้ได้ทันทีแน่นอนสไลด์นี้เราจะมาชำแหละประโยคสุดปังเมื่อกี้กันดูว่าอะไรที่ทำให้มันทรงพลังขนาดนี้คำตอบก็คือการผสมผสาน3อย่างเข้าด้วยกันครับนั่นก็คือ past perfect สำนวนที่เท่หรือ idiom และ past simple เพื่อให้บริบทกับเรื่องราวสรุปออกมาเป็นสูตร3สเต็ปง่ายๆที่เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะ 1. เริ่มต้นไอเดียหลักด้วย past perfect 2. เพิ่มสีสันด้วยรายละเอียดหรือสำนวนเจ๋งๆเข้าไปและสุดท้าย 3. เพิ่มบริบทด้วย past simple เพื่อเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดให้สมบูรณ์สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามให้ไปลองคิดกันเล่นๆครับว่านอกเหนือเรื่องบ่นราคาน้ำมันแล้วเนี่ยยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกบ้างไหมที่เราสามารถใช้สูตรนี้เล่าได้ลองเอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของตัวเองกันดูนะครับ